เปลี่ยนสีก่อนนะลองเปลี่ยนสีโดนแล้วครับนะฮะโดนแล้วครับโดนเปลี่ยนสีปุ๊บโดนเลยตัวไม่ใหญ่เปลี่ยนสีปุ๊บโดนปั๊บนี่ครับตัวยางแอร์เกียร์ครับผมสวยงามแต้มนี้ไม่ใหญ่ครับเปลี่ยนสีปุ๊บโดนเลยนี่ครับโดนสีนี้นะครับไซส์3 นิ้วเบ็ด2 โอเดี๋ยวปล่อยครับลอกล็อกโคคันฟิชชิ่งทักซิ่งดีเมอร์ครับเพราะเห็นมันมีปลาแต่ไม่กัดก็เลยลองเปลี่ยนสีดูนะครับสวยงามเล็กๆไม่เก็บเอามากินก็ไม่อิ่มครับ